ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของ KJ ครั้งนะคะก็ในวิดีโอนี้นะคะ KJ ก็จะมาสอนถักกระเป๋าใบนี้เลยค่ะทุกคนใบนี้นะคะก็จะมีชื่อรุ่นว่า Pocket Bag นะคะเพราะว่าเขาจะมีกระเป๋าเล็กๆอะค่ะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะแบบนี้นี่ก็คือรูปทรงก็คือค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะคะอันนี้สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันก็คือนี่นะคะเวลาเราสะพายก็จะออกมาประมาณนี้นี่นะคะขนาดกำลังพอดีค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะคะนี่แล้วก็กระเป๋าใบนี้นะคะ KJ ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพนี้นะคะ KJ ไม่แน่ใจว่ากระเป๋าใบนี้ค่ะเป็นแบรนด์ของอะไรนะคะ KJ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของภาพนี้ด้วยนะคะก็ KJ ก็ทำออกมาเป็นเวอร์ชั่นของโครเชต์แบบนี้นะคะแล้วก็กระเป๋าใบนี้นะคะ KJ ออกแบบมาก็คือวิธีตัวปากของกระเป๋าอะค่ะจะมีแบบล็อก2ชั้นนะคะก็คือชั้นแรกเราจะเป็นซิปนะคะแล้วชั้นที่2ก็คือจะเป็นกระดุมแม่เหล็กแบบนี้นะคะก็คือถ้าใครเป็นคนที่แบบว่าหยิบของใช้บ่อยๆในกระเป๋านะคะเราก็ไม่ต้องล็อกด้วยซิปนะคะเราก็สามารถล็อกแค่ตัวกระดุมแม่เหล็กก็คือเวลาเราสะพายอะค่ะเราจะสะพายออกมาแล้วเราก็สามารถหยิบใช้แล้วเราก็ล็อกกับตัวกระดุมแม่เหล็กได้แบบนี้นะคะแล้วก็ทรงเขาก็จะสวยด้วยแต่ถ้าเหมือนใครที่ไม่ได้หยิบของใช้บ่อยๆก็สามารถล็อกกับตัวซิปอะค่ะตัวของข้างในมันก็จะไม่หล่นเวลาที่เพื่อนๆใส่กับสะพายกระเป๋าแบบนี้นะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นใบสีชมพูนะคะก็คือรูปทรงออกมาค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะคะก็สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ KJ ใช้ทุกวันเลยนะคะใบนี้ก็คือค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะคะก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะใช้เป็นเชือกฟอกธรรมดานะคะขนาดเส้นจะอยู่ที่ 2.3 มิลนะคะจำนวนที่ใช้จะใช้ทั้งหมด 450 กรัมนะคะเพื่อนๆสามารถใช้ไหมได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นเชือกฟอกธรรมดานะคะแต่ก็เลือกให้ตรงกับความต้องการของเพื่อนๆด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้กระเป๋าที่อยู่ทรงหน่อยก็แนะนำให้เลือกใช้เส้นไหมที่มีความแข็งแรงสักนิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ต้องการให้กระเป๋าอยู่ทรงมากสามารถเลือกใช้ที่ไหมที่นิ่มลงมาหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรเลยนะคะแล้วก็เข็มที่ KJ ใช้นะคะก็จะเป็นขนาด 5/0 หรือว่า 3 มิลนะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะก็คือจะเป็นขนาด 7/0 หรือว่า 4 มิลนะคะแล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะก็จะมีเข็มเก็บปลายไหม Stitch Marker แล้วก็กรรไกรแล้วก็ KJ จะใช้ซิปนะคะขนาด 12 นิ้วนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มี 12 นิ้วก็สามารถใช้เบอร์ 13 14 นิ้วก็ได้เลยนะคะไม่ได้จำกัดนะคะแต่ให้มากกว่า 12 นิ้วขึ้นไปนะคะแล้วก็จะมีเป็นกระดุมแม่เหล็กKJ จะใช้2แบบนะคะแบบแรกก็คือจะเป็นแบบที่เย็บนะคะก็คือจะมี4รูแบบนี้นะคะเอาไว้เย็บตรงปากกระเป๋านะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นกระดุมแม่เหล็กแบบตอกนะคะก็คือเขาก็จะมีหมุดแบบนี้ด้วยนะคะเนี่ยอันนี้ KJ จะใช้ทั้งหมด4ชุดนะคะแต่เพื่อนๆไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องใช้ทั้ง2แบบนะคะเพื่อนๆเลือกใช้แบบใดแบบหนึ่งได้ไม่ได้จำกัดเลยนะคะส่วนขนาดของกระดุมแม่เหล็กนะคะ KJ จะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ทั้งหมดเลยตรงหน้าจอนะคะก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพัน slip knot จากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปตามความกว้างของตัวกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด44โซ่ค่ะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มต้นในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x ลงไปตรงโซ่ที่2นับจากเข็มนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1ปิดชิ้นงานจากนั้นนะคะเราก็จะถัก V นะคะลงไปในหลักแรก V ก็คือเป็นการเพิ่มจำนวนหลักนะคะก็คือถัก 2x ลงไปในหลักแรกค่ะสำหรับมือใหม่ก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายนะคะแล้วเราจะเหลือหลักสุดท้ายไว้นะคะก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ
ค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะในหลักสุดท้ายเนี่ยเราก็จะถัก V ลงไปนะคะก็คือถัก 2x ลงไปในหลักสุดท้ายค่ะเป็นการเพิ่มจำนวนหลักนะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะแถวที่3ถึงแถวที่10เราจะถักเหมือนกันเลยนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักแบบนี้นะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยแบบนี้นะคะก็เราจะถักนะคะไปให้ครบทั้งหมด10แถวนะคะก็คืออันนี้แถวที่3แล้วก็แถวที่4แถวที่5แถวที่6ถึงแถวที่10เราจะถักเหมือนแถวที่3เลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้เราก็ถักครบทั้งหมด10แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะในแถวที่11นะคะก็คือ KJ เราจะเรียกว่าเป็น1ชุดก็ได้นะคะ1ชุดจะประกอบด้วยทั้งหมด4แถวนะคะแถวแรกก็จะเป็นการลดจำนวนหลักอีก3แถวจะเป็นการถัก x ธรรมดาลงไปในทุกๆหลักนะคะก็คือจะเป็น1ชุดนะคะเราจะถักทั้งหมด4ชุดนะคะก็เดี๋ยว KJ จะถักให้ดู1ชุดนะคะหลังจากนั้นอีก3ชุดก็ให้เพื่อนๆไปถักตามในชุดแรกนะคะก็ในในชุดแรกนะคะเราก็จะประกอบด้วยแถวที่11 12 13แล้วก็14นะคะก็เริ่มต้นในแถวที่11นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราก็จะทำการลดจำนวนหลักนะคะก็คือถัก A ก็คือเราจะแทงเข็มลงไปในหลักแรกเกี่ยวไหมขึ้นมาจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปในหลักที่2เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดอันนี้จะเป็นการลดจำนวนหลักนะคะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายนะคะใน2หลักสุดท้ายเราก็จะถักลดจำนวนหลักนะคะโดยเราจะแทงลงไปในหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาหลังจากนั้นจะแทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายเกี่ยวไหมขึ้นมาจากนั้นเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดนี่นะคะแถวที่11เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็คือตรงหัวแถวกับท้ายแถวเราจะลดจำนวนหลักนะคะต่อไปแถวที่12 13แล้วก็14เราจะถักเหมือนกันนะคะโดยเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะโดยเราจะไม่ลดจำนวนหลักหรือเพิ่มจำนวนหลักตรงหัวแถวแล้วก็ท้ายแถวนะคะ ค่ะอันนี้เราก็ถักมาจนถึงแถวที่14แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ก็เราจะถักนะคะ1ชุดเนี่ยจะมีทั้งหมด4แถวใช่ไหมคะเราจะถักทั้งหมด4ชุดรวมชุดแรกด้วยนะคะก็ในแถวแรกอะค่ะเราจะเพิ่มจำนวนเราจะลดจำนวนหลักตรงหัวแถวแล้วก็ท้ายแถวนะคะแล้วก็อีก3แถวที่เหลือเนี่ย เราจะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ โดยเราจะไม่เพิ่มหรือลดจำนวนแถวจำนวนหลักนะคะ ก็เราจะถักให้ครบทั้งหมด4ชุดนะคะ อันนี้เราได้1ชุดแล้วนะคะ เราจะไปถักให้ครบทั้งหมด4ชุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะอันนี้หลังจากที่เราถักครบทั้งหมด4ชุดแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะรวมแถวแรกตรงนี้ด้วยนะคะทั้งหมดจะอยู่ที่ทั้งหมด26แถวนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะโดยเราจะเริ่มต้นจากการถักโซ่1แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x ลงไปนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหลักสุดท้ายตรงนี้เราจะถัก x ลงไป 1x แบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้จากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะ
แบบนี้นะคะ พอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะถัก 2x ลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ จากนั้นเราจะถัก x ลงไปในทุกๆหลักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เราก็จะถัก 2x ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักนะคะมาจนถึงนี่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เราก็จะถัก 2x ลงไปเหมือนกันนะคะแล้วเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะมาจนถึงนี่อันนี้ก็คือจะเป็นหลักสุดท้ายให้เราถักมาจนถึงหลักตรงนี้นะคะนี่ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่เราถัก x วนรอบชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะค่ะอันนี้เราก็ถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะมาจนถึงนี่นะคะอันนี้จะเป็นหลักสุดท้ายแล้วก็หลักตรงนี้นะคะเราก็สามารถตัดไหมได้เลยนะคะจากนั้นเราก็จะใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะคะแนะนำว่าให้เพื่อนๆมาร์ก2หลักนี้ไว้นะคะอันนี้จะเป็นหลักแรกแล้วก็อันนี้จะเป็นหลักสุดท้ายแบบนี้นะคะแล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเราจะถักชิ้นอันนี้นะคะตัวกระเป๋าเนี่ยนะคะทั้งหมด2ชิ้นนะคะขนาดที่ได้นะคะก็จะอยู่ที่ขนาดความกว้างด้านล่างนะคะจะอยู่ที่ประมาณ26เซนติเมตรนะคะส่วนความกว้างด้านบนจะอยู่ที่ประมาณ22เซนติเมตรความสูงจะอยู่ที่ประมาณ14เซนติเมตรครึ่งนะคะนี่เราจะถักทั้งหมด2แผ่นนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักฐานของกระเป๋ากันนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปถักฐานของกระเป๋านะคะเราจะต้องรู้ก่อนว่าจำนวนหลักตรงนี้ค่ะทั้งหมดกี่หลักเพราะว่าเราจะถักฐานนะคะนี่ประกอบแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะก็ของ KJ นะคะจำนวนหลักรอบตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ทั้งหมด98หลักนะคะวิธีการนับง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงมุมตรงนี้จะมี 2x ใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆเริ่มนับจาก x ตรงนี้นะคะอันนี้ x ที่1 x ที่2ให้เพื่อนๆเริ่มนับจาก x ที่2ไปจนถึงฝั่งนี้เราจะมี 2x เหมือนกันก็ให้เรานับนะคะนี่อันนี้ก็คือ x ที่2อันนี้ x ที่1นะคะก็คือเราจะเริ่มนับจากตรงนี้นะคะมาจนสุดฝั่งนี้เลยนะคะจะได้ของ KJ จะได้ทั้งหมด98หลักนะคะแล้วเวลาที่เราจะไปถักฐานนะคะเราจะยึดตัวจำนวนแถวจำนวนหลักตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะนำไปถักเป็นจำนวนแถวนะคะก็ของ KJ เนี่ยถักตัวจำนวนหลักตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ทั้งหมด98หลัก KJ จะถักจำนวนแถวของฐานเนี่ยจะอยู่ที่ทั้งหมด97หลักนะคะก็คือให้ลบไป1แถวนะคะสมมุติว่าจำนวนหลักรอบตัวกระเป๋าตรงนี้ของเพื่อนๆจะอยู่ที่50หลักก็ให้เพื่อนเนี่ยถักจำนวนแถวของฐานเนี่ยทั้งหมด49แถวนะคะก็จะประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักฐานกันเลยนะคะค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นถักฐานกันเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะพัน slip knot จากนั้นเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด14โซ่ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะก็เริ่มต้นเราจะถักโซ่1จากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปตรงโซ่ที่2นับจากเข็มค่ะสำหรับมือใหม่แนะนำให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักเลขไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปในแถวที่3แล้วก็แถวอื่นๆเนี่ยเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะก็เราจะ
ถักให้ครบทั้งหมด97แถวนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะจนได้ทั้งหมด97แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้นี่นะคะ1x จากนั้นนะคะใช้ stitch marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะเราจะถักนะคะไปจนถึงนี่นะคะหลักสุดท้ายพอเรามาถักมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็จะถัก 2x ลงไปในหลักสุดท้ายจากนั้นก็ถัก x ลงไปในทุกๆหลักไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะพอมาถึงฝั่งนี้เราก็จะถัก 2x ลงไปในหลักเดียวกันนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงนี้ในหลักตรงนี้เราจะถัก 2x ลงไปเหมือนกันนะคะจากนั้นก็ถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะมาจนถึงหลักนี้นะคะเกือบสุดท้ายตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถัก x วนรอบแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็ KJ อยากจะให้ทุกคนนะคะใช้ stitch marker อันนี้เราก็จะมาเป็นปกติอยู่แล้วนะคะในการขึ้นต้นแถวใหม่ใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็เราจะมาร์กจุดที่2ก็คือจะเป็นจุดตรงนี้เพื่อนๆจำได้ไหมคะ KJ บอกว่าให้ถัก 2x ลงไปนะคะเราก็จะมาร์ก x แรกไว้นะคะส่วนจุดที่3เราจะถัก 2x ลงในนี้ใช่ไหมคะในหลักเดียวกันตรงนี้เราจะมาร์ก x ที่2ตรงนี้ไว้นะคะแล้วก็จุดสุดท้ายจุดที่4นะคะเราถัก 2x ลงไปตรงนี้ใช่ไหมคะก็ให้เรามาร์ก x เลขนะคะก็คือจุดที่เราจะมาร์กจะมีทั้งหมด4จุดแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราถักมาจนถึงนี่นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นหลักสุดท้ายนะคะก็หลังจากที่เพื่อนๆถักมาจนถึงหลักตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยค่ะจากนั้นเราก็จะเก็บไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะตรงนี้ก็จะมาเป็นอีก1หลักนะคะนี่ก็เราสามารถใช้ stitch marker นะคะมาร์กหลักตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะเผื่อใครที่ลืมเวลาเชื่อมต่อเนี่ยจะได้ไม่ข้ามหลักตรงนี้ไปนะคะจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยด้านหลังตรงนี้นะคะนี่อันนี้ฐานของกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ8เซนติเมตรส่วนขนาดความยาวนะคะจะอยู่ที่ประมาณ54เซนติเมตรนะคะก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักเป็นตัวกระเป๋าด้านหน้านะคะแล้วก็ฝาปิดด้านหน้าแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าด้านข้างกับฝาปิดด้านข้างนะคะตัวความแตกต่างเนี่ยวิธีการถักจะเหมือนกันนะคะเพียงแค่ว่าจำนวนหลักเวลาที่เราขึ้นต้นโซ่หรือว่าจำนวนโซ่เนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดนึงก็ KJ จะสอนถักเป็นตัวกระเป๋าด้านหน้านะคะส่วนรายละเอียดของตัวกระเป๋าด้านข้างเนี่ย KJ จะขึ้นควบคู่ไว้ให้ด้านบนตรงนี้นะคะส่วนฝาเนี่ยก็เหมือนกันวิธีการถักทุกอย่างเหมือนกันนะคะเพียงแค่ว่าอาจจะแตกต่างกันตรงจำนวนหลักและก็จำนวนแถวนะคะก็เดี๋ยว KJ จะใส่รายละเอียดไปให้ทั้งหมดเลยนะคะวิดีโอจะได้ไม่ยาวนะคะโอเคค่ะเราก็จะมาถักตัวกระเป๋าด้านหน้ากันนะคะก็อย่างที่ KJ บอกนะคะว่าเดี๋ยว KJ จะขึ้นไว้ให้ข้างบนนะคะค่ะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพัน slip knot จากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่นะคะขึ้นไปทั้งหมด16โซ่ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นเราจะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักที่2นี่นะคะโซ่ที่2นับจากเข็มค่ะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2แล้วก็แถวอื่นๆเราจะถักเหมือนกันนะคะก็เราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะค่ะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่3แล้วก็แถวอื่นๆเนี่ยเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะก็เกเจจะถักทั้งหมด14แถวนะคะรวมแถวแรกกับแถวที่2ตรงนี้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะถักเป็นแผ่นได้แบบนี้แล้วนะคะครบทั้งหมด14แถวนะคะก็ต่อไปเราจะมาถัก x วนรอบตัว U แบบนี้นะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะดึงไหมขึ้นมานิดนึงแบบนี้หลังจากนั้นเราจะถัก x ลงไปในหลักสุดท้ายนี่นะคะอันนี้จะเป็นหลักสุดท้ายนะคะจากนั้นนะคะก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้นะคะจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะในหลักสุดท้ายตรงนี้เราจะถัก 2x ลงไปนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักมาจนถึงหลักสุดท้ายฝั่งนี้ในหลักสุดท้ายฝั่งนี้เราจะถัก 2x ลงไปค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะอันนี้เราก็ถักมาจนถึงฝั่งนี้แล้วนะคะหลักสุดท้ายก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในตัวกระเป๋าด้านข้างอะค่ะวิธีการถักนะคะเราก็จะถักเหมือนกันเลยกับในส่วนตรงนี้นะคะนี่ก็คือในแผ่นด้านข้างในกระเป๋าด้านข้างอะค่ะหลังจากที่เพื่อนๆถักแผ่นตัวแผ่นชิ้นงานเนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะถัก x วนรอบชิ้นงานก็คือเราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือตรงมุมโค้งด้านล่างเนี่ยทั้ง2มุมเนี่ยเราจะเพิ่มจำนวนหลักก็คือถัก x 2หลักในหลักถัก x 2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะทั้ง2ฝั่งเลยก็คือนี่เราก็จะถักเหมือนกันนะคะต่อไปในแถวที่2แล้วก็แถวที่3เราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะ แบบนี้นะคะพอเราถักมาจนถึงมุมโค้งเนี่ยเราไม่ต้องเพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักฝั่งนี้ก็เหมือนกันเราจะถัก x ลงไปในทุกๆหลักมาจนถึงฝั่งนี้พอเราถักมาจนถึงฝั่งนี้ใช่ไหมคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานแล้วก็ถัก x นะคะวนรอบมาจนถึงฝั่งนี้นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักครบ3แถวในด้านข้างตรงนี้เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในกระเป๋าด้านหน้าตรงแถวด้านข้างตรงนี้ค่ะเราจะถักทั้งหมด3แถวนะคะส่วนแผ่นกระเป๋าด้านข้างก็คือจะเป็นตัวนี้ตรงแถวด้านข้างตรงนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะเยอะกว่าตรงแผ่นด้านหน้าเห็นไหมคะก็คือตรงแผ่นด้านข้างตรงแถวด้านข้างตรงนี้ KJ จะถักทั้งหมด5แถวนะคะในส่วนของตัวกระเป๋าด้านข้างส่วนตัวกระเป๋าด้านหน้าเนี่ย KJ จะถักแค่3แถวนะคะก็ประมาณนี้เลยหลังจากที่เพื่อนๆถักเสร็จแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยแต่เวลาที่เราตัดไหมให้เราเหลือไว้เผื่อที่จะเย็บตัวกระเป๋าเล็กๆเนี่ยค่ะเข้ากับตัวกระเป๋าหลักนะคะก็จะเหลือปลายไหมไว้สักนิดนึงนะคะแล้วก็ตัดไหมได้เลยเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็ในส่วนของตัวกระเป๋าด้านหน้าเนี่ยเราจะทำทั้งหมด2ชิ้นนะคะส่วนตัวกระเป๋าด้านข้างเราก็จะทำทั้งหมด2ชิ้นเหมือนกันนะคะ
ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักตัวฝาปิดกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวแผ่นปิดกระเป๋าด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างกันนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเนี่ยมันจะมีขนาดที่แตกต่างกันนะคะอันนี้จะเป็นที่แผ่นปิดกระเป๋าด้านหน้านะคะส่วนฝั่งอันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะก็คือไว้ปิดตัวกระเป๋าด้านข้างขนาดเขาก็จะแตกต่างกันนะคะวิธีการถักเราจะถักเหมือนกันเพียงแค่ว่าจำนวนหลักจะไม่เท่ากันแค่นั้นเองนะคะก็เดี๋ยว KJ จะโชว์ให้ดูวิธีการถักเป็นแผ่นด้านหน้านะคะส่วนด้านข้างเนี่ยเดี๋ยว KJ จะบอกจำนวนหลักควบคู่กันไปนะคะโอเคค่ะเริ่มต้นนะคะเราก็จะมาถักตัวฝาปิดกระเป๋าด้านหน้ากันนะคะเริ่มต้นเราก็จะพัน slip knot จากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด16โซ่ค่ะต่อไปนะคะเรามาเริ่มต้นในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นเราจะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปในแถวที่2เราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในส่วนของตัวปิดกระเป๋าด้านหน้าเนี่ย KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด10แถวนะคะส่วนฝาปิดนะคะด้านข้างเนี่ย KJ ก็จะถักทั้งหมด10แถวเหมือนกันเลยเราจะถักเหมือนกันเท่ากันเพียงแค่ว่าต่างกันแค่จำนวนหลักเนี่ยเราจะไม่เท่ากันนะคะก็คือแผ่นด้านหน้าเนี่ยเราจะถักทั้งหมด16หลักนะคะส่วนแผ่นด้านข้างเราจะถักแค่12หลักนะคะก็เดี๋ยวเราจะถักให้ครบทั้งหมด10แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบ10แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ต่อไปนะคะในแถวที่11 12 13แล้วก็14เราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะถักลดจำนวนหลักให้ตัวชิ้นงานนะคะมันมีความแคบเข้าไปแบบนี้นะคะก็คือทั้งแผ่นด้านหน้าแล้วก็แผ่นด้านข้างของกระเป๋าด้านข้างนะคะเราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปในหลักแรกนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาแทงเข็มลงไปในหลักที่2เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดอันนี้จะเป็นหลักแรกของแถวที่11นะคะมือใหม่ก็สามารถใช้เข็มใช้ซีดมาร์กเกอร์นะคะมาร์กหลักแรกไว้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะพอเราถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายใช่ไหมคะเราก็จะทำการลดจำนวนหลักโดยเราจะแทงเข็มลงไปในหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดนี่นะคะแถวที่11เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไป KJ จะถักให้ดูอีกแถวหนึ่งนะคะแถวที่12นะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราก็จะลดจำนวนหลักนะคะก็คือเราจะแทงเข็มลงไปในหลักแรกเกี่ยวไหมขึ้นมาแทงเข็มลงไปในหลักที่2เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นหลักแรกของแถวที่12นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะ นี่นะคะพอเราถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายเราก็จะแทงเข็มลงไปตรงหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมรอบพันห่วงทั้งหมดนี่นะคะแถวที่12เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะแถวที่13แล้วก็14นะคะเราจะถักเหมือนแถวที่12เลยก็คือเราจะลดจำนวนหลักหัวแถวแล้วก็ลดจำนวนหลักท้ายแถวนะคะ นี่นะคะหลังจากที่ถักครบ14แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะตรงปลายของชิ้นงานเนี่ยก็จะมีความโค้งมนนิดนึงนะคะนี่ต่อไปเราก็จะมาถัก x วนรอบชิ้นงานเลยนะคะโดยเราจะถักลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะนี่แบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลย
แบบนี้นะคะมาจนถึงฝั่งนี้เลยนะคะค่ะพอเราถักมาจนถึงมุมฝั่งนี้นะคะเราจะถัก 2x ลงไปค่ะจากนั้นเราจะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะพอเราถักมาจนถึงฝั่งนี้นะคะเราก็จะถัก 2x ลงไปในหลักเดียวกันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะเราก็ถักมาจนถึงฝั่งนี้ใช่ไหมคะเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะแล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อยนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่เราจะถักตัวปิดกระเป๋าด้านหน้าเนี่ย2ชิ้นนะคะแล้วก็ตัวปิดกระเป๋าด้านข้างเนี่ยทั้งหมด2ชิ้นนะคะนี่ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวแผ่นตัวนี้นะคะเพื่อที่จะเย็บติดกับซิปนะคะเราจะถักทั้งหมด2ชิ้นนะคะก็ก่อนที่เราจะมาถักตรงนี้นะคะเราก็จะต้องมาหาจำนวนหลักของส่วนด้านบนตรงนี้นะคะเพราะว่าด้านบนตรงนี้เราจะเอาไว้ติดกับตัวซิปนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะสังเกตว่าด้านบนตรงนี้เราจะถัก x 2หลักใช่ไหมคะให้เรายึด x แรกตรงนี้อันนี้จะเป็น x ที่2อันนี้จะเป็น x แรกนะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันอันนี้จะเป็น x ที่2อันนี้จะเป็น x แรกนะคะก็ให้เรานับจาก x แรกฝั่งนี้มาจนถึงฝั่งนี้ได้กี่หลักเราก็จะมาถักตัวแผ่นนี้ค่ะตามจำนวนหลักที่เราหาได้จากตรงนี้นะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด39หลักนะคะเพราะว่าแผ่นด้านบนตรงนี้จะอยู่ที่39หลักนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพันสลิปน็อตจากนั้นเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนหลักที่เพื่อนๆหาได้นะคะของ KJ จะถักทั้งหมด39หลักค่ะค่ะหลังจากที่เราถักโซ่จนได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นเราจะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปตรงโซ่ที่2นับจากเข็มแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2กับแถวที่3เราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะถักให้เสร็จในแถวที่2กับแถวที่3นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้เราก็ถักครบนะคะทั้งหมด3แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักสุดท้ายตรงนี้ไว้นะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปตรงหลักตรงนี้นะคะ 1x แล้วก็ถักตรงนี้นะคะอีก 1x แบบนี้นะคะพอมาในหลักตรงนี้นะคะเราจะถัก 2x ลงไปค่ะแล้วก็ใช้Stitch Marker นะคะ mark x ที่2ไว้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะพอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะถัก 2x ลงไปค่ะแล้วเราก็จะใช้ Stitch Marker นะคะ mark x แรกไว้นะคะอันนี้มันจะมี 2x ใช่ไหมคะให้ mark x แรกตรงนี้ไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักอีก 1x แบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ตัดไหมได้เลยค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเก็บไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะโดยเราจะแทงลงไปในหลักแรกตรงนี้นะคะ
แล้วก็แทงกลับมาในหลักสุดท้ายแบบนี้จากนั้นก็แนะนำให้เพื่อนๆนะคะใช้ stitch marker มาร์กหลักเลขไว้แบบนี้แล้วเราก็จะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะนี่อันนี้ฐานของซิปเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเราจะถักทั้งหมด2ชิ้นนะคะก็เดี๋ยวเราจะถักให้ครบทั้ง2ชิ้นเลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเย็บตัวฐานของซิปเนี่ยค่ะเย็บติดกับตัวซิปแบบนี้นะคะก็อันนี้ KJ ก็ไปเย็บมาแล้วนะคะ1ฝั่งนี่อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังแบบนี้นะคะก็ KJ แนะนำเลยนะคะสำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ดินสอค่ะขีดเส้นตรงนี้นะคะให้มันเป็นเส้นตรงเพราะว่าเวลาเราเย็บเนี่ยเราจะยึดเส้นข้างหลังตรงนี้นะคะเวลาเย็บชิ้นงานเนี่ยตัวเส้นตรงนี้มันจะได้ตรงกันนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ขีดเส้นเนี่ยบางทีเวลาเราเย็บเนี่ยมันอาจจะเส้นไม่ตรงกันได้นะคะก็ให้เพื่อนๆใช้ดินสอค่ะลากเส้นตรงแบบนี้นะคะเพื่อเป็นแนวในการเย็บนะคะจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะนี่เอางานมาทาบกับตัวซิปแบบนี้นะคะนี่ก็ถ้าใครจะใช้เป็นกาวปืนกาวอะค่ะแบบกาวร้อนอะเอามายึดตัวชิ้นงานก่อนที่จะเย็บก็ได้นะคะแต่เวลาเราเย็บมันจะเย็บยากนิดนึงเพราะว่าข้างใต้เนี่ยมันจะเป็นกาวที่เพื่อนๆเย็บติดนะคะหรือจะใช้เป็นแบบของ KJ ก็คือ KJ จะใช้เป็นนี่นะคะมันจะมีเอ็นใสแบบนี้ก็คือจะยึดตรงหัวกับหางตรงนี้นะคะเพื่อไม่ให้ตัวงานเนี่ยมันขยับนะคะจากนั้นเราก็จะใช้เข็มเก็บปลายไหมแบบนี้นะคะเย็บก็คือตัดไหมมาสักประมาณหนึ่งนะคะแล้วก็เราจะผูกปมตรงปลายไว้ตรงปลายไหมไว้นิดหนึ่งนะคะหลังจากนั้นวิธีการเย็บนะคะเราก็จะเย็บเหมือนทุกๆคลิปเลยนะคะที่ KJ ได้สอนไปนะคะก็คือเราจะทาบด้านฝั่งเนี้ยเราก็สามารถเอาสติ๊กมาร์เกอร์ออกได้เลยนะคะแล้วเราก็จะทาบงานเนี่ยให้มันตรงกันวางตัวงานเนี่ยให้มันตรงกันแบบนี้ให้มันตรงแล้วก็เท่ากันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มเข้าไปก็คือดูให้ตัวชิ้นงานเนี่ยมันตรงกันนะคะเราก็แทงเข็มจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มกลับลงไปในหลักถัดไปแบบนี้แล้วเวลาแทงเนี่ยให้เราดูตรงเส้นที่เราลากไปด้วยนะคะว่ามันตรงกับเส้นที่เราขีดไว้หรือเปล่านะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงกลับขึ้นมาในหลักถัดไปแบบนี้นี่นะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะแทงลงไปในหลักถัดไปแล้วดูเวลาเราแทงเนี่ยดูให้ตรงเส้นที่เราลากไปด้วยนะคะด้านหลังแบบนี้นี่นะคะมันก็จะออกมาแบบนี้ฝั่งนี้ก็จะออกมาแบบนี้นะคะก็เราจะเย็บแบบนี้นะคะไปจนสุดแถวค่ะนี้หลังจากที่ KJ นะคะถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเย็บกลับขึ้นมาแบบนี้นะคะก็ KJ จะโชว์ให้ดูนะคะว่าเราจะเย็บกลับขึ้นมายังไงนะคะก็คือวิธีการเย็บกลับก็คือเราจะเย็บกลับขึ้นไปแบบนี้นี่นะคะเพื่อปิดช่องว่างแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะเย็บนี่แทงลงไปแล้วเวลาแทงกลับขึ้นมาเราก็จะแทงนี่นะคะแบบนี้แล้วก็แทงลงไปแบบนี้นี่นะคะเราก็จะเย็บกลับขึ้นมาแบบนี้มาจนถึงฝั่งนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะอันนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปเราก็จะมาทำให้ตัวชิ้นงานเนี่ยมันดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือเราจะมาเย็บในส่วนตรงนี้นะคะแต่ถ้าใครไม่อยากเย็บในส่วนตรงนี้พอใจกับแค่ตรงนี้ก็สามารถผูกปมแล้วก็เก็บปลายไหมตัดไหมได้เลยนะคะแต่ KJ จะมาสอนถักนี่นะคะเก็บงานให้เรียบร้อยอีกนิดหนึ่ง
นะคะ ก็หลังจากที่เราจบเราก็จะจบตรงนี้ใช่ไหมคะแล้ว KJ ก็จะแทงกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะเพราะว่าบางทีเวลาที่เราอธิบายมันค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลย KJ จะทำช้าๆนะคะ นี่นะคะเราก็จะเย็บแบบนี้นะคะมาจนสุดแถวเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี่หลังจากที่เราเย็บนะคะมาจนถึงฝั่งนี้แล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็เก็บไหมได้เลยค่ะแล้วก็ตัดไหมได้เลยส่วนฝั่งนี้นะคะเราก็จะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตัดไหมให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาเก็บตัวปลายตรงนี้นะคะโดย KJ จะใช้เป็นตัวเก็บตัวนี้นะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็KJ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะมันจะขึ้นอยู่ด้านบนตรงนี้ก็สามารถไปกดซื้อตามกันได้นะคะมันจะทำให้งานเนี่ยดูมีมูลค่าแล้วก็งานออกมาดูสวยด้วยนะคะก็วิธีการใส่นะคะง่ายๆเลยนะคะเพียงแค่เราจะพับตัวปลายเนี่ยเข้าหากันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะสอดตัวนี้เข้าไปนะคะฝั่งด้านนี้จะเป็นด้านหน้าอันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะเราก็จะสอดเข้าไปแบบนี้ก็จะออกมาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวหมุดนะคะหมุดเล็กๆมันจะมากับเวลาที่เราสั่งซื้อค่ะมันจะมาเป็นคู่แบบนี้เป็นหมุดเล็กๆแบบนี้นะคะเราก็แค่ใส่เข้าไปในนี้นะคะแล้วก็ขันให้แน่นเลยนี่นะคะแบบนี้นี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยงานก็จะดูเรียบร้อยนะคะเวลาที่เราใส่ติดกับตัวกระเป๋าเนี่ยมันก็จะดูเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักสายของกระเป๋ากันนะคะก็เราจะใช้ไหมทั้งหมด2เส้นนะคะในการถักแบบนี้ก็ให้เพื่อนๆเหลือปลายไหมไว้เย็บนิดนึงนะคะสักประมาณหนึ่งนี่นะคะประมาณนี้หลังจากนั้นเราจะใช้เข็มเบอร์7/0นะคะหรือว่าขนาด4มิลในการถักนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆพันสลิปน็อตจากนั้นเราจะถักโซ่ขึ้นไป2โซ่ค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะถัก X ลงไปตรงโซ่ที่1ตรงนี้นะคะหลังจากนั้นให้เราแทงเข็มนะคะนี่เพื่อนๆจะสังเกตว่ามีนี่ตรงนี้แล้วก็เส้นตรงนี้ให้เราแทงเข็มลงตรงเส้นตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมรอบผ่านห่วงแบบนี้นะคะนี่เราไม่ต้องถักให้มันแน่นมากนะคะเพราะว่าถ้าแน่นเกินไปเนี่ยเราจะถักยากนี่นะคะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะนี่นะคะ
เราก็จะถักแบบนี้นะคะจนได้ความยาวสายที่เราต้องการนะคะ KJ จะถักทั้งหมด2เส้นนะคะแล้วก็ถ้าใครที่อยากได้ขนาดเท่ากับของ KJ นะคะวิธีการนับนะคะก็คือให้เพื่อนๆสังเกตแบบนี้แล้วเราก็จะนับเป็นนี่นะคะ1 2 3 4แบบนี้นะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด62ชุดนะคะก็คืออันนี้จะนับเป็น1ชุด1 2 3 4 5 6แบบนี้นะคะก็นับแล้วจะได้ทั้งหมด62ชุดแบบนี้นะคะเราจะถักทั้งหมด2เส้นนะคะขนาดความยาวของสายก็จะอยู่ที่ประมาณ62เซนติเมตรอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าอยากได้สายสั้นยาวประมาณไหนก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเชื่อมต่อกระเป๋าเล็กแบบนี้นะคะเข้ากับด้านหน้าของตัวกระเป๋านะคะอันนี้ก็ KJ ได้เชื่อมต่อไว้1ฝั่งแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะนี่นะคะส่วนกระดุมแม่เหล็กตัวนี้นะคะเพื่อนๆจะติดก่อนที่จะเชื่อมต่อหรือเชื่อมต่อเสร็จแล้วค่อยติดก็ได้เหมือนกันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้างในแบบนี้นะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็วิธีการเชื่อมต่อนะคะเราก็จะใช้เข็มเก็บปลายไหมสอดไหมเข้าไปแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะวางตำแหน่งอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าอยากจะวางตำแหน่งไหนประมาณไหนนี่นะคะนี่ตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะนี่ทั้งสองฝั่งเนี่ยเราจะวางตำแหน่งให้เท่ากันนะคะก็คือฝั่งเนี้ยนี่นะคะเราจะเริ่มจากฝั่งตรงนี้เราก็จะวางตำแหน่งให้เท่ากันแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะเย็บนะคะก็วิธีการเย็บให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะเคจีจะไม่อธิบายนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการอธิบายมันจะทำให้ยิ่งงงนะคะก็สามารถดูได้ตามในวิดีโอเลยนะคะนี่นะคะเราก็จะเชื่อมต่อแบบนี้นะคะวนมาจนถึงฝั่งนี้เลยนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะเชื่อมต่อด้านบนนะคะโดยเราจะตัดไหมมาสักประมาณหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะเชื่อมต่อโดยวางเนี่ยให้มันเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเย็บเหมือนกันเลยวิธีการเย็บเราจะเย็บเหมือนกันนะคะกับเหมือนกับตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะก็เดี๋ยว KJ จะไปเย็บให้เสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่อันนี้จะเป็นด้านหลังนี่จะเป็นด้านหน้าแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเชื่อมต่อตัวกระเป๋าเข้ากับฐานของกระเป๋านะคะวิธีการเริ่มต้นนะคะเราจะเอาด้านถูกนะคะประกบกับด้านถูกแบบนี้นี่นะคะให้ดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะนำไหมมานะคะแล้วก็พันสลิปน็อตแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเชื่อมต่อนี่นะคะก็คือให้เพื่อนๆสังเกตนะคะในมุมโค้งตรงนี้มันจะมี 2x ใช่ไหมคะตอนที่เราถักเนี่ยให้เราเอา x ฝั่งนี้นะคะเราจะไม่เอา x ฝั่งนี้เริ่มจาก x ฝั่งนี้นะคะเราก็เอา stitch marker ออกแล้วก็แทงเข็มเข้าไปแบบนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้มันจะมี2หลักสุดท้ายตรงนี้ใช่ไหมคะให้เราเอา x ฝั่งนี้ก็คือเอาหลักฝั่งนี้นะคะแล้วก็แทงเข็มเข้าไปแบบนี้แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านถัก
โซ่1แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักเดิมเลยค่ะแบบนี้นะคะนี่จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะโดยเราจะแทงเข็มทะลุทั้ง2ฝั่งแบบนี้นี่นะคะเราก็จะถัก x ลงไปแบบนี้นี่นะคะแบบนี้เราจะเชื่อมต่อนี่นะคะรอบชิ้นงานแบบนี้นะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อฝั่งนี้เสร็จเราก็จะถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอาอีกแผ่นหนึ่งมานะคะแล้วเราก็จะประกบแบบนี้ก็คือเอาด้านถูกเนี่ยประกบเข้าไปข้างในแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเริ่มจากฝั่งนี้เชื่อมต่อจากฝั่งนี้มาจนถึงฝั่งนี้พอมาถึงฝั่งนี้ถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปเชื่อมต่อตัวกระเป๋าเนี่ยให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะกลับด้านกระเป๋าออกมานะคะก็คือกลับด้านถูกออกมาพอเรากลับด้านออกมาเสร็จแล้วเราก็จะจัดทรงกระเป๋านิดหนึ่งนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่จากนั้นนะคะเราก็จะมาติดกระเป๋าด้านข้างแบบนี้นะคะนี่อันนี้เราก็วิธีการเย็บนะคะเราก็จะเย็บเหมือนกับกระเป๋าด้านหน้าเลยนะคะก็คือเราจะติดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าอยากได้ความสูงของตัวกระเป๋าประมาณไหนนะคะนี่เราก็จะติดด้านข้างแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะติดตัวนี่นะคะกระเป๋าฝากระเป๋าแบบนี้นะคะเราจะทำทั้ง2ฝั่งเลยนะคะนี่ก็เดี๋ยวเราจะไปเย็บตัวกระเป๋าเนี่ยค่ะด้านข้างเนี่ยให้เสร็จทั้ง2ฝั่งเลยนะคะแล้วก็ตัวกระดุมแม่เหล็กตรงนี้ค่ะเพื่อนๆสามารถติดก่อนที่จะเชื่อมต่อเย็บกระเป๋าเข้าด้วยกันหรือว่าจะติดตอนที่เพื่อนๆเย็บกระเป๋าเสร็จแล้วก็ได้เหมือนกันเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปเย็บทั้งหมดให้เสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ต่อไปนะคะเราก็จะมาถักซีเลื่อนห่วงตรงขอบด้านบนตรงนี้กันนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะเราจะเริ่มจากด้านหลังของกระเป๋าแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะแทงเข็มเข้าไปแบบนี้จากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงลงไปในหลักถัดไปแล้วเราก็จะใช้ Stitch Marker มาร์กไว้แบบนี้นะคะจากนั้นก็ถักซีเลื่อนห่วงบนรอบชิ้นงานเลยค่ะแบบนี้นะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักซีเลื่อนห่วงมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะเราก็จะตัดไหมออกได้เลยค่ะจากนั้นก็เก็บงานให้เรียบร้อยเลยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเก็บปลายไหมที่เหลือตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเย็บตัวซิปเนี่ยค่ะเข้ากับตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะก็วิธีการเย็บนะคะเราก็จะใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะแบบนี้แล้วก็สอดไหมเข้าไปในเข็มนะคะแล้วก็วิธีการเย็บเนี่ยเราจะถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ติดกระดุมแม่เหล็กตรงนี้นะคะก็สามารถเย็บด้านบนแบบนี้ได้เลยนะคะแต่เคจะติดกระดุมแม่เหล็กข้างบนแบบนี้ด้วยนะคะเราก็เลยจะเย็บตัวเนี้ยลึกลงไปในกระเป๋านิดนึงนะคะก็คือถ้านับเป็นแถวนะคะก็จะอยู่ที่แถวที่4ตรงนี้นะคะก็เวลาเราเย็บเราก็จะ
เย็บเข้าด้วยกันแบบนี้นี่นะคะนี่เย็บให้ติดกันแบบนี้เลยนะคะวิธีการเย็บเราก็จะเย็บเหมือนเวลาที่เราเชื่อมต่อกระเป๋าเลยนะคะก็คือเราจะเย็บทั้ง2ฝั่งแบบนี้นะคะหลังจากที่เย็บเสร็จแล้วใครที่จะติดกระดุมแม่เหล็กก็สามารถติดกระดุมแม่เหล็กได้เลยในส่วนด้านบนตรงนี้แบบนี้นะคะก็เคเจจะไม่โชว์ให้ดูนะคะเพราะว่าวิธีการเย็บก็จะเป็นวิธีการเย็บแบบพื้นฐานนะคะเพื่อนๆก็สามารถเย็บได้นะคะหลังจากที่เพื่อนๆเย็บตัวซิปเนี่ยค่ะเข้ากับตัวกระเป๋าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราก็จะเย็บตัวสายเนี่ยเข้าด้วยกันแบบนี้ก็คือเอาฝั่งนี้แล้วก็เย็บมาประกบฝั่งนี้แบบนี้นะคะนี่ก็เดี๋ยวเคเจจะไปเย็บทั้งซิปแล้วก็ตัวสายเนี่ยให้เสร็จนะคะแล้วก็พร้อมกับติดกระดุมแม่เหล็กตรงกลางตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะหลังจากที่ถักเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็อันนี้เคเจก็ไปห้อยพวงกุญแจมาก็น่ารักเลยนะคะนี่อันนี้จะเป็นด้านในนะคะหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะนี่ก็จะติดกระดุมแม่เหล็กส่วนสายนะคะนี่ก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะนี่ด้านในแบบนี้นะคะนี่แล้วก็ซิปนะคะนี่เขาก็จะเปิดปิดได้แบบนี้นะคะแล้วก็กระดุมแม่เหล็กก็ติดแบบนี้ได้แบบนี้เลยนะคะนี่ก็เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะนี่ออกมาก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะ